เดินมาทั้งวันหิวแล้วนะคะไปหาของกินกันเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อและหมูด้วยนะคะเนื้อขึ้นชื่อแต่ว่ากิ๊บไม่กินเนื้อนานมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยให้อีกคนหนึ่งเขากินกันไปส่วนกิ๊บจะกินหมูนะคะ เราก็ตามเขามาจากรีวิวนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะคะอันนี้มันอยู่ในห้างสยามพารากอนทองซามิสเนี่ยค่ะถึงแล้วนะคะร้านทองสมิธคิวยาวเลยเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะก็ช่วยเปิดเมนูให้หน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะก็จะเป็นแอปเปิลไทเซอร์นะคะกรอบกรุบเครื่องดื่มเร็วมากเลยค่ะเปิดกลับไปใหม่ค่ะเดี๋ยวเร็วมากค่ะเปิดกลับไปใหม่แล้วก็เครื่องดื่มนะคะเปิดได้ค่ะนี่นะคะแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อเนี่ยก็มีให้แบบแอดเพิ่มได้นะแล้วก็พี่นิ้งจะกินเป็นอะไรแล้วนะพี่นิ้งจะกินเป็นอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา499อ๋อเป็นน้ำตกวากิวริบอายนะคะนี่ที่พี่นิ้งจะกินแต่ว่าเดี๋ยวกิ๊บยังไม่เลือกแต่ว่าเปิดให้ดูก่อนพี่นิ้งบอกให้เปิดเร็วๆนะคะให้ดูเผินๆนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะไปเลือกกิ๊บเลือกได้แล้วนะคะเลือกเส้นเล็กค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น E2 ค่ะน้ำตกหมูสดใส่ตับนะคะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะไม่กินเกาเหลาเพราะเราอยากกินเส้นนะคะหน้าตาก็จะอย่างนี้เอาแล้วเราได้ลูกชิ้นไหมอ่ะมีน้ำตกหมูสดใส่ตับจะใส่ลูกชิ้นหมูสดตับด้วยนะคะให้เลย3อย่างเดี๋ยวรอคิวก่อนค่ะดีนะเรามากันตอนยังไม่ได้หิวมากเพราะว่ามันต้องรอคิวนะสั่งไปแล้วนะคะตอนนี้รอน้ำตาลสดนะคะมาแล้วน้ำตาลสดรสชาติดีค่ะเหมือนที่คิดเอาไว้แต่น้ำตาลสดข้างทางอ่ะแล้วก็เขาจะโรยวุ้นมะพร้าวมาให้ด้วยนะอันนี้จะเป็นผ้าที่ริ้วนะคะที่เราสั่งเพิ่มมาเสิร์ฟก่อนก๋วยเตี๋ยวนะคะผ้าที่ริ้วจะผักที่แสนกระจุ้งกระจิ้งมากนะคะหยิบมือหนึ่งได้อันนี้ผักน่าจะขอเพิ่มได้นะอันนี้ของทิพย์นะคะเส้นเล็กเผ็ดน้อยนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูตับนะคะเส้นเล็กเดี๋ยวขอถ่ายของพี่นิ้งหน่อยนะคะที่ชามละ500นะคะของพี่นิ้งแต่แรกเป็นเนื้อวากิวนะคะสายคนชอบเนื้อก็ต้องชอบไปแล้วมันก็เด็ดตรงนี้ละค่ะแต่ไม่ทานแต่เดี๋ยวสอบถามจากพี่นิ้งให้นะคะช้อนก็จะเป็นช้อนสีทองเหลืองนะคะเป็นช้อนทองเหลืองไม่ใช่ช้อนเงินธรรมดาเหมือนบ้านเรานะคะอร่อยมากค่ะอร่อยมากมาแค่เสียงก็ได้นะคะหน้าก็ไม่ได้ถ่ายค่ะตอนนี้อร่อยมากนะคะนี่นะคะอร่อยมากเนื้อวากิวเนื้อวากิวโอเคได้ถ่ายตอนก้มนิดนึงเนื้อนุ่มละลายในปากนะคือดีนะคะพี่ยิ่งบอกว่าคือดีผ้าขี้ริ้วค่ะช่วงผ้าขี้ริ้วไปจุ่มค่ะเราไม่ได้กินเองนะคะอาศัยถ่ายของคนอื่นเขานะคะกิ๊บก็อร่อยยิ่งบอกว่าให้กิ๊บลองชิมเนื้อวากิวนะคะกิ๊บบอกว่าไม่ชิมเดี๋ยวถ้าชิมจะติดใจกินละครั้งละ500ตลอดทำไงเอามาชิมนิดเดียวนั่นแหละได้แหละเท่านั้นแหละอันนี้ที่ชิมเนื้อวากิวของพี่นิมนะคะเนื้อมันก็รสชาติเนื้อสำหรับคนชอบเนื้อคือต้องชอบมากๆนะคะมันก็นุ่มๆสไตล์เนื้อแต่คิดว่ากินข้าวหมูมากกว่า เราสามารถกินชามละ100 กว่าบาทอร่อยได้เนื้อก็อร่อยตามสไตล์เนื้อนะคะจริงๆราคา
ชามละ100 กว่า200คิดว่าเป็นปกติในห้างนะคะแล้วก็ที่มันใส่เนื้อวากิวก็เป็นชามละ500อย่างเงี้ยมันก็เป็นราคาปกติที่เติมเนื้อเข้าไปก็ไม่ได้ถือว่าแพงคือมันไม่ใช่ราคาที่เรากินกันทุกวันหรอกแต่ว่าถ้าเป็นราคาในห้างก็โอเคราคานี้แหละราคานะคะอร่อยมากทุกคนคือกิ๊บจะบอกว่าที่มากินก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธซ้ำวันที่2นะคะติดกันเลยตอนนี้ก็รอพี่มินเขาอบรมเสร็จนะคะเราก็เลยมาหาของกินก่อนแต่ก็เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วมันก็เลยมาซ้ำอีกวันนึงแต่วันนี้ไม่ได้สั่งชามละ500นะคะกิ๊บสั่งเป็นหมูชามละ100 กว่าบาทเนี่ยแหละถ้าพี่มินมาคงกินซ้ำแพงไปไม่ไหวเราเราได้แค่หมูนะคะตอนนี้ก็วันนี้สั่งกากหมูเจียวด้วยเขาบอกเป็นซิกเนเจอร์เดี๋ยวจะมาดูว่าอร่อยเปล่านะคะขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะเมนูเดิมของกินนะคะ เส้นเล็กตับลูกชิ้นหมูสดนะคะช้อนทองจ้า แพงตรงช้อนทองเนี่ยแหละนี่นะคะแล้วก็ให้อันนี้มากระจึงหนึ่งนะคะปุ๊บแล้วก็นี่เขาบอกว่าต้องกินซิกเนเจอร์อร่อยมากกากหมูนะคะกากหมูอร่อยมากจริงๆทุกคนมันละลายในปากเลยอ่ะมันเป็นแบบเจียวมาชนิดที่ว่าเหมือนเจียวสุดอ่ะให้ดูลักษณะการบดกากหมูในปากนิดนึงมันไม่ได้เชิงกรอบมากแล้วก็ไม่ได้นิ่มคือมันละมุนมันละลายในปากต้องกินเองอธิบายไม่ถูกแต่ฟินจริงๆอิ่มแล้วนะคะออกมาเดินย่อยกิฟกินติดกัน2 วันเลยทองสมิธนะวันนี้เพิ่มเมนูกากหมูเข้าไปนะก็อร่อยมากละมุนลิ้นมากอร่อยตั้งแต่คำแรกคำ2คำ3แต่คำต่อไปกิฟเริ่มเลี่ยนคือต้องบอกก่อนว่ากิฟไม่ได้ถนัดของกรอบๆแบบนี้ถ้าใครชอบคือกินได้หมดชามแบบไม่เลี่ยนเลยแหละแต่กิฟไม่ค่อยถนัดนะคะแต่ก็เอาไปกินกับน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือดีเลยนะคือเป็นกากหมูเจียวที่เจียวดีที่สุดในชีวิตเท่าที่กิฟกินมาแล้วคืออร่อยจริงๆในตัวกากหมูเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาชาเย็นกินกันแก้ตัดเลี่ยนกากหมูก่อนนะคะตอนนี้ถ้าสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อก็เนื้อเทพนะคะแต่กิ๊บไม่ได้ชอบกินเนื้อมากวันนั้นเมื่อวานชิมของพี่ยินไปแล้วก็อร่อยแต่ว่ากิ๊บชอบหมูมากกว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นพวกต้มน้ำอย่างเงี้ยเนื้อหมูจะอร่อยกว่าถ้าสำหรับกิ๊บนะหมูก็นุ่มละมุนแล้วเทพแล้วนะสำหรับกิ๊บนะคะก็ลองมากินกันดูได้นะเด็กก็ไปหาชาเย็นกินก่อนนะเลี่ยนไม่ไหวแล้วตอนนี้ได้แค่เลี่ยนมาแล้วนะคะของแก้เลี่ยนชาเย็นตามมือค่ะอร่อยดีแบรนด์นี้เขาเป็นแบรนด์แบบดึกดำบรรพ์มากแล้วนะกิ๊บเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเป็นกระปุกผงชาแล้วเขาก็แบบอยู่มาวันหนึ่งในหลายปีที่ผ่านมาจนมาทั้งวันนี้เนี่ยเขาก็ทำแบบเป็นแบรนดิ้งที่แบบว่าไฮโซก็เก๋มากเลยแก้เลี่ยนได้ดีมากนะคะเป็นการได้กินชาเย็นเป็นลาบมันประเสริฐนะคะแต่ว่ากินบ่อยๆก็ไม่ดีนะสำหรับวันนี้กิ๊บไปจริงๆแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิ๊บด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บทำคลิปได้ต่อนะคะบ๊ายบาย